วัสดีครับมาถึง EP ที่112นี้แล้วนะครับผม EP ที่112นี้เรามาทำเงาของตัวหนังสือให้เป็นสายรุ้งอย่างนี้กันดีกว่าครับผมที่สำคัญนั้นมันสามารถแก้ไขข้อความได้ครับผมทำอย่างไรนั้นว่าแล้วเราไปทำกันเลยครับผมเริ่มแรกนะครับผมเราก็พิมพ์ข้อความไปก่อนนะครับผมอาจจะเป็นพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมพิมพ์คำว่ากราฟิกแล้วกันครับปรับฟอนต์ให้เราให้เป็นฟอนต์ที่ดูหนาๆหน่อยครับผมเลือกเป็นคณิตนะครับเลือกเป็น Extra Bold แล้วกันครับจะได้เห็นชัดๆนะครับผมขยายเขาขึ้นมาแล้วก็มาปรับตรง Tagging ตรงนี้นะครับให้เขาห่างกันสัก50แล้วกันนะครับผมเพื่อเวลาเห็นเงาเนี่ยพาดผ่านเราจะได้เห็นได้ชัดนะครับผมเรามาดูตรงนี้กันต่อนะครับผมจากนั้นเราก็ลบสีตรงนี้ออกไปนะครับผมมาที่ Panel Appearance นี่นะครับผมมาที่ตรงนี้ครับเรา add new fill เข้าไปใหม่ครับผมก็จะเป็นสีดำไปก่อนแล้วกันนะครับผมทำการ copy สร้าง new fill นี้ขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งนะครับตอนนี้ก็จะมี new fill 2 อันนะครับผมส่วนนี่คือของด้านบนนะครับนี่คือด้านบนนะครับแล้วส่วนด้านล่างเนี่ยเราจะมาเปลี่ยนให้เขาเป็นสีรุ้งกันเลยแล้วกันนะครับนี่คือที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับเอาเป็นสีรุ้งเข้มๆสเปกตรัมชัดๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จะมาที่ปุ่ม add new effect นี้นะครับแล้วมาที่เลือกผ่านนะครับเลือก offset ผ่านนะครับเลือกสักประมาณ5ดูก่อนแล้วกันนะครับพรีวิวดูนะครับถ้าเกิดเขาคิดว่าโอเคแล้วเราก็โอเคนะครับผมจากนั้นก็จะมาที่ปุ่ม add new effect นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่ distort and transform นะครับเลือกตรง transform นี้ครับผมแล้วก็มาเลือกตรงที่ move นี่นะครับสัก1แล้วก็1แล้วตรง copy นี้เราเลือกสัก20นะครับลองพรีวิวดูนะครับตอนนี้เราก็จะได้เป็นเงาหนาๆแล้วนะครับผมหรือเราจะเลือกสัก0.5ก็ได้ครับตรงนี้ก็จะเป็น0.5เหมือนกันครับให้เขาได้เข้าไปใกล้ๆกันเข้าไปอีกคิดหนึ่งแล้วตรงนี้เลือกสัก30ครับให้เงาได้ยาวกว่าเดิมครับกดปุ่มโอเคครับผมเท่านี้เราก็จะได้เงาของเราที่เป็นสายรุ้งแล้วนะครับผมถ้าเกิดไม่ชอบสายรุ้งเข้มๆนี้เราเป็นพาสเทลก็ได้ครับสีอ่อนๆเข้ามาหน่อยแล้วก็ตรงคำว่ากราฟิกนี้ไม่ชอบสีดำเราก็เปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้ครับหรือจะเป็นสีเหลืองก็ได้ครับสีขาวก็ดูดีครับผมแล้วเราก็ยังสามารถพิมพ์เพิ่มเติมไปได้ด้วยนะครับลองพิมพ์คำว่าดีไซน์เพิ่มเติมไหมครับนะครับเป็นไงบ้างครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าเกิดยังไงก็ลองเอากลับไปลองทำดูนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นคำอื่นหรือว่าสีของเงาเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะครับผมสำหรับ EP นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าเกิดชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ